สวัสดีครับวิดีโอนี้ผมจะมาแนะนำวิธีหาเงินนะครับจาก YouTube ด้วยการที่เราทำวิดีโอโดยที่เราไม่ต้องออกหน้ากล้องนะครับคือไม่ต้องแสดงตัวตนว่าเราเป็นใครนะครับแต่ว่าอาจจะใช้เสียงของเราบ้างนะครับมีวิธีการทำยังไงบ้างโดยผมจะบอกตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับวิดีโอนี้เนี่ยละเอียดมากๆเลยก็ถ้าใครสนใจนะครับหารายได้โดยที่ไม่ต้องออกหน้ากล้องนะครับก็ดูจนจบนะครับสวัสดีครับก็เดี๋ยวจะมาแสดงวิธีการหารายได้จาก YouTube นะครับมีวิธีการทำยังไงบ้างนะครับโดยวิดีโอนี้เนี่ยผมก็จะแนะนำว่าไอเดียนะครับคิดยังไงนะครับแล้วเครื่องมือที่ผมจะเอามาใช้วันนี้เนี่ยก็คือ canva.com นั่นเองจะมีในส่วนของเรื่องการทำ SEO ด้วยนะครับตอนท้ายๆเนี่ยละเอียดอย่างมากเลยใครที่หาเงินจาก YouTube เนี่ยก็ไม่อยากจะให้พลาดวิดีโอนี้เลยนะครับก่อนอื่นนะครับก็ขอเพื่อนๆนะครับคนละ1ไลค์นะครับถ้าวิดีโอนี้เนี่ยนะครับช่วยเหลือเพื่อนๆให้สามารถหารายได้ออนไลน์ได้นะครับกดไลค์เพื่อที่จะทำให้วิดีโอนี้เนี่ยนะครับนำส่งไปให้คนที่สนใจนะครับได้เข้ามาดูเพิ่มผมก็จะได้มีไอเดียในการที่จะทำวิดีโอใหม่ๆมาให้เพื่อนๆดูนะครับก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างก่อนนะครับว่าไอสิ่งที่ผมจะมาแนะนำเนี่ยมันคืออะไรนะครับมันก็คือเนี่ยนะครับผมจะให้ดู YouTube ช่อง Practical Wisdom เนี่ยนะครับ700,000 กว่าซับแล้วนะครับผมจะให้ดูนะครับว่าแนวทางเนี่ยมันทำยังไงนะครับนี่นะครับเราจะเห็นว่ามันจะเป็นรูปเห็นไหมครับเป็นวิดีโอแล้วก็เลื่อนไปเลื่อนมาเห็นไหมครับเนี่ยหัวข้อของเขาก็คืองานที่จ่ายสูงสุดนะครับในปี 2021 นะครับเนี่ยก็จะเป็นวิดีโอเห็นไหมครับวิดีโอพวกนี้เนี่ยเราสามารถหามาได้นะครับแล้วก็คือมันจะเป็นในพวกวิดีโอสต็อกทั้งหลายนะครับพวกนี้เนี่ยใช้ได้นะครับแล้วก็ไม่ผิดลิขสิทธิ์นะครับนี่เนี่ยครับอันนี้เป็นช่องแรกนะครับช่องที่2ก็คือ Byte Size นะครับแล้วก็คลิกนะครับอ่านว่าอะไรไม่รู้นะครับน่าจะเป็นไซคลิกนะครับไซเฉยๆมั้งครับก็เนี่ยนะครับเราก็จะเห็นว่าเนี่ยมันจะเป็นรูปวิดีโอเห็นไหมครับเนี่ยนะครับแล้วก็อีกเนี่ยช่อง Modern Love Potion นะครับนี่นะครับก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักเห็นไหมครับดูนะครับก็จะเป็นวิดีโอเห็นไหมครับจะเป็นรูปวิดีโอแล้วก็รูปไปเลื่อนมาเห็นไหมครับอีกช่องสุดท้ายให้ดูเนี่ยก็จะเป็นช่อง Make Them Love You นะครับก็ 250,000 ซับนะครับเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของแก้ปัญหาเรื่องความรักนะครับเห็นไหมครับเราลองคลิกเข้าไปดูนะครับเนี่ยก็จะเป็นวิดีโอสต็อกนะครับแล้วก็มีตัวหนังสืออยู่ข้างล่างเห็นไหมครับนี่นะครับเสร็จแล้วก็ใช้เสียงบรรยายขั้นตอนนี้เห็นไหมครับดูแล้วไม่ยากใช่ไหมครับก็คือเอาวิดีโอสต็อกนะครับมาเรียงต่อกันเสร็จแล้วก็เราก็พูดบรรยายไปแล้วก็มีตัวหนังสือนะครับด้านล่างเป็นซับไตเติลก็ได้นะครับหรือว่าไม่มีก็ได้ถ้ามีตัวหนังสือเลื่อนไปเลื่อนมาเนี่ยก็จะดูดีขึ้นหน่อยนะครับอันนี้เนี่ยมันมีการคิดแล้วก็ขั้นตอนทำยังไงบ้างนะครับจู่ๆจะมาโผล่แบบขั้นตอนการทำวิดีโอเนี่ยนะครับก็เหมือนบอกไม่หมดนะครับเดี๋ยวผมจะบอกตั้งแต่ต้นตั้งแต่วิธีคิดเลยแล้วกันนะครับหนึ่งก็คือวิธีคิดตอนเริ่มต้นเนี่ยนะครับเราจะทำวิดีโอทำช่อง YouTube เนี่ยเกี่ยวกับอะไรดีนะครับแนวที่เป็นรูปเรียงต่อกันหรือว่าวิดีโอเรียงต่อกันเนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นในเรื่องของปัญหาครับปัญหาสุขภาพปัญหาความรักส่วนใหญ่แล้วความรักจะเยอะนะครับเรื่องของความสำเร็จความคิดนะครับความคิดคนรวยอะไรประมาณนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับนามธรรมฟังสบายๆแล้วก็ได้ประโยชน์นะครับแนวจะเป็นประมาณนี้นะครับถ้าใครนึกไม่ออกก็ลองนึกปัญหานะครับปัญหาเรื่องอะไรเรื่องความรักนะครับชีวิตคู่ปัญหาการจีบสาวนะครับก็คืออยู่ในกลุ่มของ3เสาหลักนะครับก็คือสุขภาพนะครับความรักนะครับแล้วก็ความร่ำรวยนะครับ health wealth relationship นะครับ3เสาหลักที่มนุษย์ทุกคนนะครับเราทุกคนเนี่ยมีปัญหากันทุกคนนะครับสุขภาพนะครับป่วยเจ็บป่วยร่างกายมีปัญหานะครับออกกำลังกายอะไรนู่นนี่นั่นนะครับแล้วก็ความรักนะครับทำยังไงให้มีผัวมีเมียนะครับทำยังไงให้ความสัมพันธ์ในชีวิตคู่นะครับยั่งยืนนะครับอันนี้ก็จะเป็นหัวข้อที่คนสนใจนะครับแล้วก็ความร่ำรวยนะครับก็คืออย่างผมทำเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของหาเงินนะครับหาเงินยังไงที่จะทำให้มันมีความร่ำรวยแล้วก็มีชีวิตที่เราไม่ต้องลำบากนั่นเองนะครับพอเราเลือกหัวข้อได้แล้วเนี่ยนะครับเราก็ลองคิดคีย์เวิร์ดขึ้นมานะครับอันนี้เนี่ยผมก็จะใช้นะครับเครื่องมือฟรีนะครับเครื่องมือตัวนี้เนี่ยมีชื่อว่า Ahrefs นะครับ YouTube Keyword Tool นะครับก็เข้าไปใช้ฟรีได้เลยนะครับอันนี้ผมจะลองพิมพ์คำว่านะครับผมลองนึกดูนะครับว่าเรื่องสุขภาพแล้วกันนะครับนอนไม่หลับนะครับผมพิมพ์คำว่านอนไม่หลับลองดูนะครับว่ามันจะมีคนค้นหาไหมนะครับนี่ก็เลือกเป็นประเทศไทยนะครับกดไฟล์คีย์เวิร์ดนะครับแล้วก็เลือก I'm not a robot นะครับนอนไม่หลับเนี่ยมีคนค้นหานะครับ 8,000 นะครับ 8,000 ครั้งต่อเดือนนะครับอันนี้ก็คือเป็นเครื่องมือของ YouTube นะครับไม่ใช่ Google นะครับมันจะมี Google Keyword Tool ด้วยนะครับอันนี้ก็ใช้เป็น YouTube นะครับนอนไม่หลับนะครับผมสมมุติว่าผมจะทำวิธีแก้ปัญหาการนอนไม่หลับแล้วกันนะครับพอเราได้คีย์เวิร์ดมาแล้วนะครับสมมุติว่าคำว่านอนไม่หลับเนี่ยก่อนอื่นเนี่ยเราจะต้องดูก่อนว่าปริมาณคนค้นหามันเยอะไหมนะครับแล้วนะครับสิ่งถัดมาที่เราจะต้องดูก็คือ search intent นะครับ
search intent เนี่ยมันแปลว่าอะไรมันแปลว่าคนที่เปิด YouTube ขึ้นมานะครับแล้วเขาพิมพ์คำว่านอนไม่หลับเนี่ยนะครับเขาต้องการอะไรเรารู้ไหมนะครับเราก็ไม่รู้นะครับเราอาจจะคิดว่าคนนอนไม่หลับจะพิมพ์คำนี้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราก็ให้ YouTube เป็นคนบอกนะครับว่าคนดูเนี่ยต้องการอะไรก็ให้เพื่อนๆนะครับเปิดนะครับถ้าคนใช้ Chrome เนี่ยก็เปิดเป็น New Incognito Window นะครับเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็น Incognito Window เนี่ยมันจะไม่ติดคุกกี้นะครับถ้าติดคุกกี้ติด Personalize ของเราเนี่ยผลการค้นหาเนี่ยมันจะออกมาไม่ค่อยตรงเท่าไหร่เพราะว่ามันจะโน้มเอียงไปในสิ่งที่เราชื่นชอบนะครับนี่เนี่ยก็คำว่านอนไม่หลับนะครับค้นหามานะครับแล้วสิ่งที่ YouTube มันให้มาเนี่ยนะครับมันคืออะไรมันคือเพลงนอนไม่หลับนะครับตอนแรกเนี่ยที่เราคิดว่าเราจะทำแก้ปัญหาคนนอนไม่หลับดีไหมนะครับแล้วเราก็วิเคราะห์คีย์เวิร์ดนะครับกลายเป็นว่าสิ่งที่ YouTube บอกนะครับว่าคนค้นหาคำว่านอนไม่หลับส่วนใหญ่เนี่ยเขาค้นหาจะฟังเพลงนะครับสิ่งนี้เนี่ยก็คือ search intent นั่นเอง intent ก็คือความตั้งใจของคนดูเนี่ยนะครับว่าเขาต้องการอะไร Google หรือว่า YouTube เนี่ยเขาก็จะจัดหาสิ่งที่ใกล้เคียงนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า YouTube กับ Google เนี่ยมันเป็น Search Engine เขาต้องหาสิ่งที่คนต้องการดูนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้เรารู้แล้วว่า intent นะครับ search intent ของคีย์เวิร์ดคำนี้เนี่ยคืออะไรตรงนี้เนี่ยเป็นประโยชน์อย่างมากทั้งการทำเว็บไซต์และการทำ YouTube นะครับไม่แน่ใจว่านะเพื่อนๆรู้ไหมนะครับถ้าไม่รู้มาก่อนเนี่ยพิมพ์คอมเมนต์บอกไว้หน่อยว่าเพิ่งรู้นะว่ามันมีแบบนี้ด้วยนะครับเพราะมันจำเป็นมากๆเลยนะครับการที่เราวิเคราะห์คีย์เวิร์ดเราต้องรู้จัก search intent ด้วยนะครับต่อไปนะครับสมมติว่าคำว่านอนไม่หลับไม่โอเคละเดี๋ยวเราลองใช้อันอื่นแทนนะครับผมลองพิมพ์คำว่านะครับวิธีแล้วกันนะครับผมเอาอะไรดีนะครับที่มันเกี่ยวข้องกับ relation health well relationship นะครับผมเอาคำว่าเอาวิธีจีบสาวแล้วกันนะครับเพราะว่ามันอยู่ในส่วนของ relationship นะครับก็คืออยากจะมีผัวมีเมียอะไรประมาณนี้นะครับผมพิมพ์คำว่าวิธีจีบสาวลงไปแล้วนี่คือสิ่งที่ได้นะครับตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันมี 1,800 การค้นหานะครับแต่ดูวิวสิครับดูวิวสิครับเห็นไหมครับวิวอันดับ1เป็นไงครับ 800,000 นะครับ 600,000 400,000 นะครับ 400,000 100,000 นะครับนั่นหมายความว่าไงครับสิ่งที่ YouTube มันวิเคราะห์มาให้สิ่งที่ Keyword Tool มันวิเคราะห์มาให้1,800เนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราจะได้วิวแค่ 1,800มันจะมีคีย์เวิร์ดอื่นๆที่มันสอดคล้องมันเกี่ยวข้องกันนะครับทีนี้เนี่ยเราจะดูได้ยังไงครับเราก็วิเคราะห์นะครับแบบนี้นะครับเราก็ Copy นะครับ Copy อย่างนี้นะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไปเปิดนะครับนะครับเดี๋ยวผมจะลองวิเคราะห์นะครับวิเคราะห์แท็กดูนะครับแท็กนะครับวิดีโอแท็กอันนี้ผมใช้ตัว TubeBuddy นะครับ TubeBuddy ในการวิเคราะห์นะครับก็นี่ครับก็จะดูอันนี้มี with IQ ด้วยนะครับก็วิธีจีบสาวนะครับอันดับ1นะครับวิธีจีบหญิงนะครับอันดับ1นะครับวิธีคุยกับผู้หญิงอันดับ2นะครับตอนแรกเราวิเคราะห์ด้วยคีย์เวิร์ดคำว่าวิธีจีบสาวใช่ไหมครับแต่บางทีเนี่ยถ้าเราจะเอาวิธีจีบสาวอย่างเดียวเนี่ยไม่ใช่นะครับมันก็จะมีวิธีจีบหญิงนะครับมีวิธีคุยกับผู้หญิงนะครับเนี่ยเราก็จะวิเคราะห์คีย์เวิร์ดได้แล้วว่ามันมีคีย์เวิร์ดที่มันมีความเกี่ยวข้องกันนะครับคือมันมีคีย์เวิร์ดหลักแหละแต่ว่าสิ่งที่คนค้นหาเนี่ยมันมีคำอื่นอีกซึ่งเราจะเอาคำพวกนี้มาจากไหนเราก็วิเคราะห์จากคู่แข่งดูนะครับว่าคู่แข่งนะครับอันดับ1อันดับ2อันดับ3เนี่ยเขาใช้คีย์เวิร์ดคำว่าอะไรบ้างในการที่จะทำอันดับในวิดีโอนี้นะครับเขาทำชื่อวิดีโอยังไงนะครับเขาตั้งชื่อวิดีโอยังไงนะครับนี่นะครับอันนี้อันแรกบอกว่าจีบสาวทางแชทนะครับจีบสาวนะครับรู้ไว้ก่อนหาวิธีจีบสาวนะครับจีบสาวในแชทนะครับจีบสาวในแชทนะครับตอนแรกเนี่ยก็คือ search intent ถูกไหมครับพอเรารู้แล้วนะว่า YouTube เนี่ยนะครับคนพิมพ์คำว่าวิธีจีบสาวเนี่ยนะครับเขาต้องการหาอะไรนะครับซึ่งผมสแกนดูคร่าวๆแล้วเนี่ยนะครับส่วนใหญ่นะครับเขาต้องการที่จะจีบสาวในแชทมีอะไรใน Line ใน Facebook Messenger ใน Discord ใน Telegram นะครับก็คล้ายๆกันหมดถูกไหมครับแต่เนี่ยสิ่งที่ผมกำลังจะบอกก็คือเรามองเห็นแล้วว่านะครับคนที่เขาทำวิดีโออันดับต้นๆเนี่ยนะครับเขามีแนวทางในการทำวิดีโออย่างไรนะครับสิ่งที่เราต้องคิดก็คือเราสามารถทำวิดีโอที่ดีกว่าของเขาได้ไหมนะครับเราทำให้ดีกว่าเขาได้ไหมถ้าเราทำได้เราทำเลยเราก็เข้าไปดูรายละเอียดนะครับว่าเขาพูดยังไงนะครับเขามีขั้นตอนยังไงนะครับแล้วเราลองดูว่ามีตรงไหนที่คนที่เขาพูดเนี่ยนะครับยังพูดไม่หมดเราสามารถทำเพิ่มได้ไหมนะครับเราสามารถสร้างนิชขึ้นมาใหม่อย่างเช่นนะครับวิธีจีบสาวใน Line วิธีจีบสาวในเฟซวิธีจีบสาวใน IG นะครับก็จะทำเป็นในส่วนของที่เรียกว่า Content Gap นะครับคือส่วนนี้เนี่ยเขายังไม่ได้ทำเราทำในจุดที่เฉพาะเจาะจงมากขึ้นก็มีโอกาสที่เราจะแทรกนะครับมีโอกาสที่จะแทรกอันดับเนี่ยเข้ามาได้หรือว่าเราจะทำแยกออกไปเลยนะครับเพราะว่าผมคิดว่าถ้าเราจับกลุ่มเฉพาะเจาะจงไปเนี่ยก็จะยิ่งดีมากนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยใช้ DM นะครับ IG DM ในการที่จะจีบสาวบางคนใช้ Line บางคนใช้เฟซในการจีบสาวนะครับ
มันก็จะเฉพาะกลุ่มมากขึ้นแล้วมันก็ทำให้เราแตกต่างนะครับคือเราจะไปชนะเขาเลยเนี่ยไอ้คีย์เวิร์ดคำว่าวิธีจีบสาวเนี่ยมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยเพราะว่าเราไม่มีฐานคนดูเราไม่มีกลุ่มแฟนคลับอยู่แล้วเนี่ยนะครับการที่เราจะขึ้นมาเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องทำเนี่ยก็คือทำให้มันดีกว่านะครับหรือว่าทำให้แตกต่างไปเลยนะครับก็คือเขาเนี่ยสอนเทคนิคการจีบสาวเราบอกว่าเทคนิคการจีบสาวใน IG ใน LINE ประมาณนี้นะครับต่อไปนะครับก็เราได้ไอเดียแล้วนะครับว่าเราจะทำการจีบสาวใน LINE จีบสาวใน IG อะไรอย่างนี้นะครับเราวิเคราะห์ไปแล้วว่าประมาณนี้นะแล้วคีย์เวิร์ดเราได้ละเมื่อกี้เราได้คีย์เวิร์ดวิธีการจีบสาวนะครับเราก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมจากคู่แข่งนะครับว่าเขาใช้คีย์เวิร์ดคำว่าวิธีการจีบหญิงนะครับคือไม่ได้จีบสาวละจีบหญิงแทนนะครับวิธีการพูดวิธีการทักอะไรพวกนี้นะครับก็คีย์เวิร์ดพวกนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของความเกี่ยวข้องใกล้เคียงกันนะครับก็คือ LSI keyword นะครับต่อไปเราได้ไอเดียละนะครับแล้วคอนเทนต์ที่เราจะเอามาทำล่ะเราหาจากไหนนะครับเราก็ไปค้นหานะครับวิเคราะห์ข้อมูลนะครับก็ไป Google เลยนะครับไป Google นะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ลองดูนะครับว่ามันมีบทความอะไรบ้างนะครับนี่นะครับเราก็ไปรวบรวมข้อมูลไปหาข้อมูลมาครับไปรีเสิร์ชไปวิเคราะห์นะครับเสร็จแล้วเนี่ยก็ทำออกมาเป็นในแนวทางของเราเองอย่าไป Copy นะครับอย่าไป Copy ข้อความคำพูดของเขามาเป๊ะๆถ้าไป Copy ข้อความของเขามาเป๊ะๆเนี่ยนะครับไม่ดีเอาใหม่นะครับไปอ่านไปรวบรวมข้อมูลไปทำความเข้าใจแล้วก็ไปสรุปเขียนออกมาเป็นในภาษาพูดของเราเองนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอามาทำเป็นสคริปต์นะครับสมมติว่าผมไปหาข้อมูลมาแล้วนะครับอันนี้ผมก็ทำแบบเร็วๆให้ดูนะครับก็จีบสาวใน LINE ยังไงให้ติดนะครับผมก็ได้ไอเดียมาแล้วนะครับจุดต่อมาที่สำคัญก็คือนะครับการเขียนไตเติลนะครับนี่นะครับเขาใช้คำว่าอะไรบ้างเขาใช้จีบสาวนะครับจีบสาวนะครับส่วนใหญ่จะใช้คำว่าจีบสาวนะครับก็เราก็โฟกัสนะครับแล้วก็ใช้วิธีจีบสาวนะครับแล้วเหตุผลอะไรที่คนจะต้องคลิกเราด้วยนะครับของเราเนี่ยนะครับแตกต่างจากคนอื่นได้ยังไงนะครับของเราเนี่ยก็เน้นนะครับเน้นในเรื่องของการใช้ Messenger ทั้งหลายนะครับไลน์นะครับประมาณนี้นะครับมีอะไรอีกไหมที่เราจะต้องเอาไปใส่ในหัวข้อของเรานะครับคือถ้าเรามีเวลาเยอะเลยนะครับเราเข้าไปอ่านคอมเมนต์นะครับสมมุติว่าอันดับหนึ่งนะครับเราเข้าไปอ่านคอมเมนต์ดูนะครับว่าคนเนี่ยพิมพ์คำถามว่าอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับผมก็อ่านคอมเมนต์ดูนะครับอ่านคอมเมนต์ดูเสร็จแล้วเนี่ยผมอ่านดูว่ามันมีปัญหาไหมมันมีปัญหาอะไรที่วิดีโอนี้เนี่ยเขาไม่ได้ทำไหมถ้ามันมีปัญหาที่วิดีโอนี้เนี่ยไม่ได้ตอบให้เราเอาดึงจุดนี้เนี่ยนะครับเอามาเป็นคอนเทนต์ของเรานั่นเองนะครับอันนี้ก็คือหาปัญหาเพื่อที่เราจะได้แก้ปัญหาในวิดีโอของเรานั่นเองครับเสร็จแล้วเนี่ยสไตล์การทำปกนะครับเราก็วิเคราะห์เลยนะครับทำปกยังไงดีนะครับอันนี้เราก็ดูเป็นไอเดียนะครับนี่นะครับเราทำปกยังไงให้มันเด่นนะครับเราจะทำคำนี้เนี่ยเราจะทำไงให้มันเด่นนะครับถ้ามันเด่นเนี่ยมันก็สะดุดตานะครับแล้วก็คนก็จะเห็นนะครับต่อไปนะครับก็เครื่องมือที่จะเอามาใช้เนี่ยก็จะเป็น canva.com นะครับเราก็เลือกนะครับเข้าไปในหน้า canva.com อันนี้มันฟรีนะครับแล้วก็กดวิดีโอนะครับนี่นะครับแล้วเราก็เลือกอะไรดีนะครับ YouTube วิดีโอนะครับก็ create เลยตรงนี้ก็จะเป็นหน้าว่างๆมาให้เราแล้วนะครับเราก็สามารถนะครับเริ่มต้นได้เลยนะครับมันจะมีเทมเพลตให้อยู่แล้วนะครับตรงนี้นะครับแต่สิ่งที่เราจะทำก็คือตอนที่ผมบอกไว้ตอนเริ่มต้นก็คือเราจะเอาวิดีโอสต็อกนะครับมาเรียบเรียงแล้วก็เอามาทำเป็นวิดีโอนะครับผมก็เลือกไปตรงซ้ายมือนะครับมันจะมีเมนูว่าวิดีโอนะครับแล้วผมก็เลือกเป็นก็พิมพ์นะครับพิมพ์คีย์เวิร์ดลงไปนะครับ flirting แล้วกันนะครับก็คือการจีบสาวนั่นเองนะครับผมก็เลือกเลยนะครับผมก็คลิกเข้ามานะครับแล้วก็เลือกนะครับ set video as a background นะครับนี่นะครับกด play ดูนะครับอันนี้วิดีโอมันจะรันไปแล้วนะครับแล้วผมลองขยับหน่อยนะครับขยับหน่อยแล้วผมก็หาวิดีโออื่นมาต่อนะครับผมกดบวกกันนะครับกดบวกแล้วก็เอาวิดีโออื่นมาต่อนะครับนี่นะครับนี่แล้วก็กดวิดีโออีกนะครับแล้วก็หามาอีกนะครับก็ปรับนะครับเสร็จแล้วเนี่ยวิดีโอมันก็จะเล่นอย่างนี้นะครับปึ๊บนี่นะครับเห็นไหมครับตรงกลางเนี่ยมันจะมีบวกนะครับบวกนี่คืออะไรบวกก็คือ add transition นะครับ transition ก็คือเวลาที่จากวิดีโอหนึ่งไปวิดีโอหนึ่งเนี่ยนะครับมันจะแวบเข้าแวบออกซูมเข้าซูมออกนะครับอันนี้เราก็เลือกได้นะครับประมาณนี้นะครับอย่าลืมนะครับให้เป็นวิดีโอเป็นแบล็คกราวด์นะครับอันนี้นะครับเห็นไหมครับเราก็ไล่เรียงไปนะครับต่อไปนะครับเราอยากจะใส่เสียงเรานะครับต่อไปก็คือเราจะใส่เสียงพูดของเรานะครับเราจะอ่านเนี่ยครับอ่านตรงนี้เนี่ยนะครับอ่านสิ่งที่เรารวบรวมข้อมูลมาเนี่ยนะครับให้ไปเป็นไฟล์เสียงได้ยังไงบ้างมันก็มีหลายวิธีนะครับก็จะใช้ iPhone ก็ได้นะครับหรือว่ามือถือแล้วก็ไปหาแอปที่มันเป็น voice record นะครับเป็นเสียงนะครับเป็นเสียงที่เรา record นะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็อัปโหลดเราก็ส่งขึ้นไปนะครับจะส่งผ่าน LINE ผ่านอีเมลก็ได้นะครับหรือว่าโยนเข้า Google Drive ในมือถือแล้วก็อัปโหลดขึ้นไปใน Canva ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมลองอัปโหลดให้ดูนะครับเราก็ไปที่อัปโหลดตรงนี้นะครับนี่นะครับนี่แล้วไฟล์เสียงเนี่ยมันจะเป็น audio นะครับอันนี้เนี่ยผมทำเสียงมาแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะไม่บอกละเอียดนะครับเพราะว่า
การเรคคอร์ดเสียงเนี่ยก็ง่ายๆนะครับเผื่อใครไม่เป็นนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูสักนิดหน่อยแล้วกันนะครับมือถือผมไม่มีละเพื่อนๆก็ลองดูนะครับว่าวิธีการบันทึกเสียงในมือถือเนี่ยมันมีแอปอะไรบ้างนะก็ลองโหลดดูนะครับก็เราก็พูดไปนะครับดูบทความแล้วเราก็พูดไปนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเซฟเป็นไฟล์เสียงนะครับแล้วก็ส่งใน Google Drive แล้วก็อัปโหลดขึ้นไปที่ Canva นะครับอันนี้เนี่ยคิดว่าคนทำคอมไม่น่าจะมีปัญหาสักเท่าไหร่นะครับแต่ถ้ามีปัญหาก็พิมพ์คำถามมาใน Facebook Group เซียนเป็ดได้นะครับซึ่งตัวไอ้ Canva เนี่ยนะครับเขาก็มีฟังก์ชันในเรื่องของการที่เราจะอัดเสียงนะครับก็มีตรงนี้นะครับนี่นะครับ Present and Record เนี่ยนะครับตรงนี้เนี่ยก็สามารถเอาหน้าเราออกมาได้แล้วก็เอาเสียงออกมาก็ได้นะครับก็คือพากย์เสียงไปแต่ผมลองดูแล้วมันยังไม่ค่อยเวิร์กเท่าไหร่นะครับก็แนะนำใช้เป็นเสียงนะครับอัปโหลดขึ้นไปเนี่ยอัปโหลดมีเดียตรงนี้นะครับอัปโหลดเสร็จแล้วเราก็เลือกไฟล์เสียงขึ้นมานะครับพออัปโหลดเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราก็คลิกเลือกนี่ครับนี่นะครับไฟล์เสียงมันจะอยู่ตรงนี้ครับสีม่วงๆเนี่ยครับประมาณนี้นะครับตรงสีม่วงๆนี่คือเสียงของเรานะครับเราก็พูดไปนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จัดเรียงรูปแบบให้มันดูสอดคล้องกันนะครับก็ได้รูปแล้วครับได้เสียงละต่อไปก็จะเป็นเพลงบรรเลงนะครับเผื่อใครต้องการเพลงบรรเลงนะครับอันนี้เนี่ยเราก็ไปตรงนี่ Audio ตรงนี้นะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เลือกเพลงเลยครับนี่นะครับก็เลือกมาสัก1เพลงนะครับตึงเข้าไปนะครับก็จะกลายเป็นสีฟ้านะครับตรงนี้เราก็ปรับแต่งเสียงนะครับแล้วก็คลิกที่ตรงนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็เลือกนะครับเสียงนะครับความดังอะไรเงี้ยก็เบาๆลงหน่อยนะครับก็คือเสียงเพลงคลอนะครับประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับต่อไปจะเป็นตัวหนังสือนะครับเราก็ไปที่ text นะครับ text นี่นะครับเราก็เลือกได้เลยนะครับว่าเราจะเอา text แบบไหนนะครับผมลองใส่ดูนะครับนี่นะครับผมปรับวางนะครับแล้วผมก็ฟังดูว่าผมพูดอะไรไปแล้วผมก็พิมพ์ตามอะไรประมาณนี้นะครับเนี่ยเปิดตัวมาเนี่ยผมก็อย่างนี้นะครับนะครับแล้วก็เปลี่ยนนะครับนี่นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับมันก็จะไม่ค่อยเหมือนสับสักเท่าไหร่นะเพราะว่า1เฟรมเนี่ยนะครับมันก็ได้แค่1 text นะครับตรงนี้เนี่ยก็อาจจะไม่เวิร์กสักเท่าไหร่นะครับแนะนำว่าลองแยกไปใช้ตัว Photoshop ช่วยก็ได้นะครับเพื่อที่จะเรียงคำให้มันเป็น Subtitle นะครับอันนี้ก็เป็นตัวแบบ fix เอาไว้นะครับว่ารูปนี้นะจะต้องเป็น text นี้นะประมาณนี้นะครับก็ครบละนะครับก็มีเสียงนะครับเสียงเราเสียงเพลงบรรเลงมีข้อความนะครับก็สามารถนะครับเอาไปทำเป็น YouTube ได้ละนะครับก็ทำให้ดูคร่าวๆนะครับเพราะว่าถ้าทำให้ดูจนครบเนี่ยเดี๋ยวเวลาจะไม่พอนะครับแต่คิดว่าเพื่อนๆก็น่าจะได้ไอเดียกันแล้วนะครับว่าแต่เริ่มต้นจนจบเนี่ยทำยังไงนะครับต่อไปแล้วเรื่องของการ Export นะครับก็กดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับเราก็เลือกเป็นนะครับ MP4 เนี่ยนะครับนี่นะครับเสร็จแล้วก็กดดาวน์โหลดนะครับตอนนี้ก็ได้มาแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของวิดีโอที่ผมทำไว้เมื่อกี้นะครับวิดีโอมันก็เรียงสวยงามดีนะครับเนี่ยได้ละนะครับก็ขั้นตอนการทำนะครับสุดท้ายแล้วนะครับก็เป็นเรื่องของการปรับแต่ง SEO นะครับเมื่อกี้เนี่ยเราหาคีย์เวิร์ดแล้วนะครับเราหาคีย์เวิร์ดที่มันเกี่ยวข้องกันแล้วนะครับเราดูแท็กดูอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปการอัปโหลดนะครับเราอัปโหลดขึ้นไปนะครับสิ่งที่สำคัญเนี่ยก็คือคีย์เวิร์ดจะต้องอยู่ในไทเติลนะครับแล้วก็สิ่งที่เราดู search intent มานะครับอย่างเช่นแท็กใน LINE อะไรประมาณนี้นะครับเราก็ใส่ไว้แล้วประมาณนี้นะครับก็ใส่ไว้ใน title ให้เรียบร้อยเพื่อให้คนคลิกนะครับปกนะครับเราก็เลือกดูให้มันแตกต่างจากคู่แข่งของเรานะครับแล้วก็ description นะครับเราก็เอาคีย์เวิร์ดที่เราวิเคราะห์มานะครับเอามาเรียบเรียงเป็นข้อความบทความให้มันดูโอเคแล้วก็ Google เนี่ยจะได้มา index นะครับข้อความตรงนี้นะครับในเรื่องของตัวแท็กนะครับซึ่งความสำคัญน้อยสุดแล้วนะครับอันนี้ก็ใส่เอาไว้นะครับแล้วก็ไฟล์นะครับเมื่อกี้ตอนที่เราเซฟไฟล์ของตัวนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับตั้งชื่อให้มันเป็นคีย์เวิร์ดที่เราต้องการด้วยนะครับเพราะว่าเราอัปโหลดขึ้นไปแล้วเนี่ยไฟล์ตัวนี้นะครับมันก็จะเป็นคีย์เวิร์ดด้วยนะครับก็ผมจะเน้นย้ำในเรื่องของคีย์เวิร์ดนะครับก็ใส่ให้มันครอบคลุมครบถ้วนนะครับมันก็จะประมาณนี้นะครับเรื่องของการทำ SEO นะครับก็คือวิเคราะห์ตั้งแต่ต้นให้เรียบร้อยนะครับตอนช่วงวิเคราะห์ตั้งแต่ต้นเนี่ยสำคัญมากๆนะครับแล้วก็พอมา optimize ใน YouTube แล้วเนี่ยมันก็จะง่ายนะครับ title description tag นะครับ file name แล้วก็ subtitle แล้วก็สิ่งที่เราพูดนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของ basic การทำ SEO นะครับจุดสำคัญต่อมาก็คือเราจะทำยังไงให้คนเนี่ยมาค้นเจอหรือว่าหาเจอ YouTube ของเราตอนแรกเนี่ยมันไม่มีคนค้นหามาเจอหรอกครับเพราะว่าช่องเรายังไม่มีศัพท์นะครับเราก็ต้องเอาไปแชร์ตามกลุ่มไปแชร์ตาม Facebook ไปแชร์ตามกลุ่มต่างๆไปแชร์ตามพันทิปต่างๆ Pinterest กลุ่มคนที่เป็นกลุ่มเป้าหมายของเราอยู่ที่ไหนนะครับเราก็ไปโพสต์ที่นั่นนะครับ
พอเราเริ่มเติบโตมีศัพท์นะครับมีคนมาติดตามแล้วเนี่ยนะครับเราพยายามสโคปเรื่องของเราเนี่ยให้มันอยู่ในธีมเรื่องเดียวกันจีบสาวก็จีบสาวทั้งช่องเลยอย่าจีบสาวแล้ววันดีคืนดีไปสอนทำอาหารนะครับมันจะไม่เกี่ยวกันนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการสอนการทำวิดีโอแบบที่ไม่ต้องเห็นหน้านะครับวิดีโอนี้ยาวหน่อยนะครับใครดูจนจบบ้างครับก็คิดว่าน่าจะได้ประโยชน์กันบ้างไม่มากก็น้อยนะครับถ้าชอบวิดีโอนี้นะครับวิดีโอนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆอย่าลืมช่วยผมกดไลค์ด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาพบกันใหม่วิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ